วัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาล้างแอร์กันนะครับวันนี้จะมาล้างแอร์ยี่ห้อคาริโอนะครับซึ่งตัวนี้ 12,000 BTU นะครับก็สำหรับพ่อบ้านทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถล้างแอร์ได้เองเนี่ยมันก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเราจ้างมันล้างแอร์อย่างน้อยก็500 บาทแล้วนะครับถ้าบ้านมีแอร์อยู่2ตัวเนี่ยครั้งละ500ต่อตัวนะครับก็ครั้งหนึ่งก็ตกอยู่ 1,000 บาทปีหนึ่งก็ 2,000 บาทนะครับถ้าเราซื้ออุปกรณ์มาสัก1,000นะครับเราก็สามารถที่จะล้างแอร์ได้หลายๆปีเลยนะครับแล้วก็ประหยัดในส่วนของค่าล้างแอร์ไปนะครับครับทีนี้เราก็มาดูเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ในการล้างแอร์นะครับก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับแล้วก็ฟ็อกกี้จริงๆถ้าใครไม่มีตัวฉีดน้ำแรงดันสูงก็ใช้ฟ็อกกี้แทนก็ได้นะครับฟ็อกกี้แบบนี้นะครับแต่ว่าแบบนี้มันจะฉีดได้ไม่แรงเท่ากับตัวฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับแล้วก็ตัวเป่าลมนะครับซึ่งถ้าใครไม่มีตัวเป่าลมก็ไม่เป็นไรก็ทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงให้มันแห้งเองแล้วก็มาประกอบได้นะครับหรือใครจะใช้ไดร์เป่าผมแทนก็ได้นะแต่ว่าไดร์เป่าผมมันจะร้อนนิดนึงก็ต้องเป่าเร็วๆนะครับอย่าให้โดนพวกสายไฟนะครับเดี๋ยวมันจะละลายแล้วก็นี่นะครับอันนี้คือผ้ายางนะครับสำหรับล้างแล้วก็น้ำก็จะลงมาที่ถังนะครับแล้วก็มีถุงนะครับถุงพลาสติกสำหรับคลุมตัวแผงวงจรนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือไขควงนะครับไขควง4 แฉก4 แฉกเนี่ยจำเป็นมากนะครับ4 แฉก2 แฉกนี่ก็มีสำหรับเอาไว้แงะพวกตะขอแง่ฝาคอแอร์เย็นนะครับแล้วก็แปรงนะครับแปรงก็เอาไว้ขัดขี้ฝุ่นนะครับก็มีถังอันนี้คือถังน้ำดีเวลาผมจะใช้ตัวนี้ดูดน้ำจากตรงนี้นะครับเพื่อจะไปฉีดที่ตัวเครื่องคอแอร์เย็นนะครับแล้วก็ถังน้ำทิ้งนะครับอันนี้คือน้ำที่สกปรกนะครับแล้วก็น้ำยานะครับใครจะไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่ว่าน้ำยาก็จะช่วยให้ล้างได้สะอาดมากขึ้นนะครับโอเคเราไปเริ่มล้างเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะมาแกะตัวฝาตัวนี้ก่อนนะครับวิธีแกะนะครับตรงข้างๆนี่มันจะมีล็อกอย่างนี้แล้วก็จับแล้วก็ดึงออกมานะครับ2 ด้านนะครับแล้วก็ดันขึ้นมาแล้วก็เปิดอย่างนี้นะครับสังเกตว่าเนี่ยขี้ฝุ่นเต็มนะครับอันนี้แอร์ตัวนี้ก็น่าจะเกือบปีแล้วนะครับที่ไม่ได้ล้างนะครับแล้วก็ถอดแผ่นฟิเจอร์ก่อนนะครับแผ่นกรองอากาศตัวนี้มันจะช่วยกรองฝุ่นนะครับดูใกล้ๆนะเห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดนะครับแล้วอีกแผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็จับดึงออกมาเดี๋ยว2 แผ่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปล้างข้างนอกนะครับขนาดนี้เลยนะครับจริงๆแผ่นนี้เราสามารถถอดไปล้างได้เดือนละครั้งหรือว่า2 เดือนครั้งหนึ่งก็ดีนะครับพอเราตัวกรองอากาศออกแล้วนะครับเราก็ดึงแผ่นนี้ออกเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเราไปปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับเอาคัทเอาท์ลงลงแล้วนะครับเราก็มาดูนะครับว่าแผงที่ปิดตรงนี้มีสายไฟอะไรหรือเปล่านะครับเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับมันก็จะมีสายไฟอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเครื่องแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับแต่ละยี่ห้อนะเราก็ต้องสังเกตนะครับเราดึงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับตัวนี้วิธีดึงเราก็ดันนี่นะครับได้ข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งนี่นะทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับมันจะมีสายไฟอยู่ก็ดูนะครับผมไม่ว่าแต่งนะครับว่าแต่งนะว่าอะไรกันดีกว่าตัวนี้คือหน้าปัดที่บอกองศานะครับโอเคเสร็จแล้วตัวนี้นะครับเราก็ดึงสายตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ถอดตัวบานสวิงตัวนี้นะครับตัวนี้ได้ตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็สังเกตนะครับมันจะมีสกรูอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งมีตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ถอดสกรูนะครับสกรูตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับมีตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้โอ้โหไม่ใช่สกรูนะตัวนี้มันแค่ล็อกเฉยๆนะครับแต่แอร์บางรุ่นมันจะมีสกรูอยู่นะครับมันจะมีข้างบนอีกนะครับข้างบนเนี่ยมันจะมีจุดล็อกด้วยนะ
หลังจากที่เราปลดล็อกข้างบนนี้นะครับแล้วก็ดึงแผงมันออกมาเลยนะครับสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับข้างบนมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ดึงให้มันขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดึงออกมาทางนี้มันก็จะออกมาได้นะครับจริงๆบางรุ่นเนี่ยมันสามารถถอดตัวรางน้ำตัวนี้ออกมาล้างได้นะครับถ้าถอดไม่ได้เราก็ล้างตรงนี้ให้มันลงตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้ออกมาก็พอนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็เอาถุงมาคลุมตรงแผงวงจรตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันโดนน้ำเนี่ยมันอาจจะรัดวงจรได้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำโดนเข้าไปตรงนี้นะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับค่อนข้างสกปรกนะครับนี่นะครับมันก็จะมีขี้ฝุ่นมีคราบเหมือนเป็นเอาแปรงปัดมันนิดนึงนะครับแล้วใช้แปรงขัดด้วยมันจะได้ช่วยให้พวกที่มันเป็นใยแมงมุมพวกนี้มันออกไปนะครับทีนี้นะครับเราก็มาใส่ถุงผ้ามัดกับข้างบนนี้นะถ้าไม่มัดเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะหย่อนลงมาข้างล่างนี่นะครับโอเคเราก็มาล้างกันเลยนะครับฉีดล้างพยายามล้างแบบฉีดจากข้างบนลงมานะครับนี่นะครับฉีดล้างอุ้ยครับหลังจากที่เราล้างเสร็จนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเป่าให้แห้งนะครับโดยใช้ตัวเป่าลมตัวนี้หรือใครมีไดร์เป่าผมก็ใช้ไดร์เป่าผมได้นะครับแต่ว่าไดร์เป่าผมเนี่ยระวังโดนพวกสายไฟพวกนี้ร้อนมันจะละลายนะครับแห้งๆถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีไดร์เป่าผมไม่มีที่ตัวเป่าลมล้างเสร็จก็ทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงให้มันแห้งเองก็ได้นะครับหลังจากที่เราใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปล้างแผงกรองอากาศนะครับแล้วก็มาล้างตัวพัดลมคอไอร้อนด้านนอกนี้ต่อแล้วก็มาดูข้างในนี้นะครับข้างในนี้ก็จะมีพวกเศษสกปรกอยู่แถวๆข้างในนี้นะครับข้างหลังนะครับเนี่ยขี้ฝุ่นนะครับแล้วก็ล้างขี้ฝุ่นตรงแถวๆเนี่ยด้านหลังก็มีเยอะนะครับด้านหลังก็ขี้ฝุ่นเต็มไปหมดเลยก่อนที่เราจะเอาถุงปิดตัวมอเตอร์นะครับเราก็ถอดใบพัดก่อนนะครับใบพัดเนี่ยมันถอดย้อนกับเกลียวทั่วๆไปนะครับเกลียวทั่วๆไปมันจะถอดหมุนซ้ายแต่อันนี้หมุนขวานะครับเสร็จแล้วเราก็ถอดใบพัดเอาถุงพลาสติกคลุมมันนะครับโอเคแค่นี้นะครับโอเคครับหลังจากที่เรารอให้มันแห้งแล้วเราก็มาประกอบแผงมันเข้ากลับไปที่เดิมนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ
มันจะมีล็อกของมันอยู่นะตรงนี้นะครับแล้วก็เอาสายตัวนี้นะใส่เข้าไปที่เดิมเหมือนเดิมตอนที่เราถอดนะครับเนี่ยสายนี้นะครับแล้วเราก็ปิดแผงวงจรนะครับก็ปิดมันจะล็อกของมันก็ดันนะครับโอเคก็เวลาปิดแบบนี้ฟิลเตอร์นะครับตัวกรองอากาศนะครับโอเค เปิดเลยนะ โอเคเรามาเปิดแล้วนะครับนี่เราลองเปิดดูนะนี่เบอร์26นะครับโอเคเครื่องทำงานปกตินะครับก็เรียบร้อยเบอร์25ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครที่กำลังจะล้างแอร์ก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับแอร์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันก็อาจจะมีตัวล็อกอะไรต่างๆแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็สังเกตเอาเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ